거기에 출연한 적 장갑 일제히 목표들을 소멸했다. 축되어 있다고 만족을 표하셨습니다. 격이 있었습니다. 이를 통하여 땅크병들이 เผยความลับชอนมา 20 รถถังใหม่เกาหลีเหนือที่ทำให้อเมริกาต้องจับตามอง เมื่อประเทศที่ถูกคว่ำบาตรอย่างหนักเปิดตัวอาวุธระดับมาสเตอร์พีซคลิปนี้พาเจาะลึกชอนมา 20 รถถังรุ่นใหม่ล่าสุดจากเกาหลีเหนือที่มาพร้อมสเปคสุดโหดเคลมว่าสกัดโดรนได้ 100%เทคโนโลยีเหล่านี้มาจากไหนดีไซน์ที่คล้าย M1 Abrams ผสม T14 Armata บังเอิญหรือไม่พร้อมวิเคราะห์เกมนอกกระดานของคิมจองอึนและภาพประวัติศาสตร์ของคิมจูแอนี่คือการขู่เพื่อนบ้านหรือการประกาศรัชทายาททางการทหารกันแน่ดูให้จบเพื่อพบกับคำตอบที่สั่นสะเทือนทุกขั้วอำนาจคุณผู้ชมลองจินตนาการถึงประเทศที่ถูกคว่ำบาตรอย่างหนักจนแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอกแต่จู่ๆกลับเปิดตัวปีศาจหุ้มเกราะที่เคลมหน้าตาเฉยว่าสามารถสอยโดรนพลีชีพและขีปนาวุธได้แบบ 100% นี่ไม่ใช่พล็อตหนังไซไฟครับแต่มันคือเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศเกาหลีเหนือคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของชอนมา 20 รถถังที่ไม่ได้มีไว้แค่ขู่แต่ซ่อนรหัสลับทางการเมืองระดับโลกเอาไว้และทำไมภาพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในรถถังคันนี้ถึงทำให้หน่วยข่าวกรองตะวันตกต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ดูให้จบครับเพราะตอนท้ายมีบทวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ที่จะทำให้คุณมองคาบสมุทรเกาหลีไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสวัสดีครับทุกคนช่วงเดือนมีนาคมนี้มีข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการทหารทั่วโลกเมื่อผู้นำสูงสุดคิมจองอึนได้ไปร่วมชมการทดสอบสมรรถนะของรถถังรบหลักรุ่นใหม่ล่าสุดที่นักวิเคราะห์สายทหารตั้งรหัสให้ว่า M2020 หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือชอนมา 20 การปรากฏตัวของมันลบภาพจำรถถังยุคเก่าสมัยโซเวียตของเกาหลีเหนือไปจนหมดสิ้นครับมันมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูล้ำยุคจนหลายคนเอาไปเทียบกับรถถัง M1 Abrams ของอเมริกาเลยทีเดียวและที่ฮือฮาที่สุดคือการปรากฏตัวของคิมจูแอลูกสาวสุดที่รักที่เข้าไปนั่งในตำแหน่งพลขับเรื่องนี้มีนัยยะอะไรแอบแฝงเรามาค่อยๆแกะรอยกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ารถถังคันนี้ทรงพลังแค่ไหนคำถามแรกที่ทุกคนสงสัยคือประเทศที่โดนแบนการค้าอาวุธแบบรัดกุมที่สุดในโลกเอาเทคโนโลยีระดับนี้มาจากไหนคำตอบของเรื่องนี้อาจจะพาเราไปไกลกว่าแค่กรุงเปียงยางครับถ้าเราย้อนดูประวัติศาสตร์การพัฒนารถถังของเกาหลีเหนือพวกเขามักจะใช้พื้นฐานจากเทคโนโลยีเก่าของโซเวียตอย่าง T62 แต่สำหรับชอนมา 20 ป้อมปืนของมันกลับมีรูปทรงเหลี่ยมและแบนคล้ายคลึงกับรถถังฝั่งตะวันตกผสมกับ T14 Armata ของรัสเซียนักวิเคราะห์เชื่อว่าเกาหลีเหนืออาจจะใช้วิธีจารกรรมข้อมูลทางไซเบอร์หรือลักลอบนำเข้าชิ้นส่วนจากตลาดมืดเพื่อนำมาประกอบร่างปีศาจเหล็กคันนี้ขึ้นมาดีไซน์ภายนอกว่าน่าทึ่งแล้วแต่ไส้ในของมันยิ่งน่าตกใจกว่าครับโดยเฉพาะระบบป้องกันตัวที่เกาหลีเหนืออ้างว่าไร้เทียมทานมันทำงานยังไงและจะโม้เกินจริงหรือไม่จุดเด่นที่สุดคือระบบ APS หรือระบบป้องกันภัยแบบ Activeในสงครามยูเครนที่ผ่านมาเราได้เห็นความโหดร้ายของโดรน FPV เกาหลีเหนือเรียนรู้บทเรียนนี้อย่างรวดเร็วพวกเขาจึงติดตั้งทั้งระบบ APS และกรงเหล็กกันโดรนมาให้ตั้งแต่โรงงาน นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดมาใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ลดพลประจำรถจาก 4 คนเหลือเพียง 3 คนและมีปืนกลบนป้อมที่ควบคุมการยิงได้จากภายในรถถังฟังดูเหมือนพวกเขาพร้อมรบแบบเต็มพิกัดใช่ไหมครับแต่อาวุธจะน่ากลัวที่สุดก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าใครคือคนสั่งยิงและในวันทดสอบนั้นคนที่นั่งควบคุมพวงมาลัยกลับไม่ใช่ทหารผ่านศึกที่ไหนครับภ
ภาพประวัติศาสตร์ที่คิมจูแอเด็กผู้หญิงวัยไม่กี่สิบขวบสวมแจ็คเก็ตหนังเดินตรวจแถวทหารและเข้าไปนั่งในรถถังนี่ไม่ใช่การทัศนศึกษาครับแต่มันคือการส่งข้อความถึงกองทัพเกาหลีเหนือว่านี่คือสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ตามหลักนิยมทหารมาก่อนของเกาหลีเหนือการจะเป็นผู้นำสูงสุดได้ต้องได้รับการยอมรับจากกองทัพการให้เธอคลุกคลีกับอาวุธร้ายแรงคือการสร้างความชอบธรรมล่วงหน้าอย่างแยบยลการสร้างภาพลักษณ์ให้ลูกสาวดำเนินไปอย่างเป็นระบบแต่ในขณะเดียวกันก็ดังข้ามพรมแดนไปถึงหูของศัตรูคู่อาฆาตอเมริกาและเกาหลีใต้จะโต้กลับเกมนี้ยังไงแน่นอนครับว่าในแง่ของเทคโนโลยีชอนมา 20 อาจจะยังเทียบชั้นกับ K2 Black Panther ของเกาหลีใต้ไม่ได้แต่สิ่งที่เกาหลีเหนือมีคือจำนวนและสงครามจิตวิทยานอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่ารถถังรุ่นนี้อาจจะกลายเป็นสินค้าส่งออกให้กับประเทศพันธมิตรอย่างรัสเซียในยามที่สงครามในยุโรปกำลังต้องการอาวุธจำนวนมหาศาลบทสรุปของการเปิดตัวชอนมา 20 ในครั้งนี้ครับมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเกาหลีเหนือพร้อมจะเปิดสงครามบุกยึดกรุงโซลในวันพรุ่งนี้แต่มันคือข้อความที่คิมจองอึนส่งถึงโลกครับว่าพวกเขาไม่เคยหยุดพัฒนาและที่สำคัญที่สุดมันคือการประกาศกล้าวว่าอำนาจของตระกูลคิมจะถูกส่งต่อผ่านกระบอกปืนและได้รับการปกป้องด้วยเกราะเหล็กที่หนาที่สุดโดยมีคิมจูแอเป็นตัวแทนของอนาคตนั้นครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ารถถังรุ่นนี้ของเกาหลีเหนือเป็นของจริงหรือแค่การจัดฉากเพื่อขู่โลกตะวันตกคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยครับถ้าชอบคลิปวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวลึกๆสไตล์ช่องเราสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ